สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าจากอดีตเช่นเคยวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่สวยงามและเต็มไปด้วยเรื่องราวน่าทึ่งทางประวัติศาสตร์กันครับบอกเลยว่าตอนจบของเขาอาจจะไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดแต่ระหว่างทางนี่สิครับโอ้โหรับรองว่าคุณจะต้องอ้าปากค้างพร้อมจะเดินทางย้อนเวลากลับไปสู่ดินแดนแห่งอูฐทองและเจดีย์ทองอารามแล้วหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้เลยนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงราชวงศ์โก้นบองหรือที่บางคนอาจจะคุ้นหูในชื่อราชวงศ์อลองพญานั่นเองครับเป็นราชวงศ์สุดท้ายของพม่าหรือเมียนมาในปัจจุบันก่อนที่อิทธิพลของตะวันตกจะเข้ามายึดครองดินแดนแห่งนี้ไปทั้งหมดโอ้โหแค่เกริ่นก็น่าตื่นเต้นแล้วใช่ไหมล่ะครับราชวงศ์โก้นบองนี่นะเขาไม่ใช่แค่ราชวงศ์ธรรมดานะครับแต่เป็นราชวงศ์ที่ถือกำเนิดขึ้นมาในช่วงเวลาที่พม่ากำลังแตกเป็นเสี่ยงๆกำลังอ่อนแอที่สุดแถมยังลุกขึ้นมาพังงาดสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่พม่าเคยมีมาในประวัติศาสตร์เลยนะฟังดูเหมือนหนังแอคชั่นเลยใช่ไหมครับจากศูนย์สู่สุดยอดเอาล่ะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเรื่องราวของราชวงศ์โก้นบองกันเลยดีกว่าครับจุดเริ่มต้นจากเท่าฐานกำเนิดวีรบุรุษนามอลองพญาก่อนที่เราจะไปพูดถึงความยิ่งใหญ่ของราชวงศ์โก้นบองเราต้องย้อนกลับไปดูบริบททางประวัติศาสตร์ของพม่าในช่วงกลางศตวรรษที่ 18 กันก่อนครับเพราะถ้าไม่รู้ว่าที่มาเป็นยังไงก็จะไม่อินกับความยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นช่วงเวลานั้นพม่าอยู่ในสภาพที่เรียกว่าแตกเป็นเสี่ยงครับหลังจากที่ราชวงศ์ตองอูผู้ยิ่งใหญ่ค่อยๆเสื่อมอำนาจลงจนกระทั่งโดนพวกมอญจากอาณาจักรหงสาวดีบุกยึดกรุงอังวะได้ในปีพ.ศ. 2295โอ้โหลองนึกภาพดูสิครับว่าบ้านเมืองจะวุ่นวายขนาดไหนอารมณ์เหมือนกรุงแตกนั่นแหละครับพม่าอยู่ในสภาพที่ไร้ผู้นำที่เข้มแข็งดินแดนถูกแบ่งแยกออกเป็นแคว้นเล็กแคว้นน้อยมากมายแต่ละแคว้นต่างก็ตั้งตัวเป็นใหญ่ไม่ยอมขึ้นกับใครแต่แล้วในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดนี่แหละครับมักจะมีวีรบุรุษถือกำเนิดขึ้นมาเสมอและวีรบุรุษของเราในวันนี้ก็คือองเซยะหรือที่เรารู้จักกันในพระนามพระเจ้าอลองพญานั่นเองครับฟังชื่อแล้วขลังไหมครับอลองพญาแปลว่าผู้ที่เกิดขึ้นจากพระพุทธเจ้าหรือผู้ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าโอ้โหเป็นไงครับชื่อก็บ่งบอกถึงความไม่ธรรมดาแล้วใช่ไหมล่ะแล้วพระองค์เป็นใครมาจากไหนกันนะพระเจ้าอลองพญาไม่ได้เป็นเชื้อพระวงศ์ที่ไหนเลยนะครับพระองค์เป็นเพียงหัวหน้าหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งชื่อชะโบซึ่งอยู่ทางตอนบนของพม่านี่แหละครับเป็นชาวนาชาวบ้านธรรมดาเลยแต่ถึงจะเป็นแค่หัวหน้าหมู่บ้านก็ใช่จะไม่มีวิสัยทัศน์นะครับในขณะที่มอญกำลังยึดครองพื้นที่ต่างๆทางตอนล่างของพม่าและกำลังรุกคืบขึ้นมาทางตอนบนชาวพม่าเองก็รู้สึกไม่พอใจกับการปกครองของมอญมากครับโดยเฉพาะชนชั้นนำและชาวบ้านในแถบตอนบนของพม่าที่ยังคงมีความรู้สึกเป็นอิสระและอยากปลดแอกตัวเองพระเจ้าอลองพญาทรงเป็นนักรบโดยธรรมชาติครับพระองค์มีความกล้าหาญเด็ดขาดและมีพรสวรรค์ในการรวบรวมผู้คนในปีพ.ศ. 2296พระองค์ได้นำชาวบ้านในหมู่บ้านชะโบและหมู่บ้านใกล้เคียงลุกขึ้นสู้กับกองทัพมอญอย่างกล้าหาญหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้โหแค่ชาวบ้านจะไปสู้อะไรกับกองทัพใหญ่ได้แต่นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้พระองค์โดดเด่นพระเจ้าอลองพญาทรงใช้ยุทธวิธีแบบกองจรครับใช้ความรู้เรื่องภูมิประเทศการซุ่มโจมตีและการใช้จิตวิทยาในการปลุกขวัญกำลังใจของผู้คนพระองค์ไม่ได้มีกองทัพที่ใหญ่โตแต่มีหัวใจที่กล้าแกร่งและศรัทธาอันแรงกล้าที่จะปกป้องแผ่นดินของตนด้วยความสามารถในการนำและจิตวิญญาณนักรบที่แท้จริงทำให้พระองค์สามารถขับไล่ทัพมอญออกไปจากดินแดนทางตอนบนได้สำเร็จและชัยชนะครั้งนี้เองที่ทำให้ชื่อเสียงของอลองพญาโด่งดังไปทั่วผู้คนจากทั่วสารทิศโดยเฉพาะชาวพม่าที่อยากจะปลดแอกตัวเองต่างท่ากันหลั่งไหลมารวมตัวกับพระองค์พ
พระเจ้าอลองพญาจึงได้สถาปนาราชธานีแห่งใหม่ขึ้นที่ชเวโบซึ่งเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านชับโบเดิมและนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของราชวงศ์โก้นบองที่เราจะเล่าถึงกันการรวมชาติและขยายอาณาเขตสร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหลังจากการสถาปนาราชวงศ์โก้นบองพระเจ้าอลองพญาก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นครับเป้าหมายของพระองค์คือการรวมชาติพม่าให้เป็นหนึ่งเดียวและขับไล่มอญออกไปจากแผ่นดินให้หมดสิ้นฟังดูยิ่งใหญ่ไหมครับพระองค์เริ่มจากการรวบรวมหัวเมืองทางตอนบนของพม่าครับไม่ว่าจะเป็นอังวะพะโคมณีปุระและดินแดนอื่นๆให้กลับมาอยู่ภายใต้การปกครองของพระองค์อีกครั้งซึ่งก็ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วเพราะประชาชนส่วนใหญ่ต่างให้การสนับสนุนพระองค์อยู่แล้วจากนั้นก็ถึงคิวของหงสาวดีครับเมืองหลวงของมอญที่เคยเป็นภัยคุกคามต่อพม่ามาโดยตลอดในปีพ.ศ. 2300 พระเจ้าอลองพญาทรงนำทัพเข้าโจมตีหงสาวดีอย่างดุเดือดและในที่สุดก็สามารถยึดเมืองได้สำเร็จถือเป็นการสิ้นสุดอำนาจของราชวงศ์มอญที่หงสาวดีและเป็นการตอกย้ำอำนาจของราชวงศ์โก้นบองอย่างแท้จริงแต่ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอลองพญายังไม่จบเพียงแค่นั้นนะครับพระองค์ยังทรงนำทัพไปปราบหัวเมืองและอาณาจักรเล็กๆรอบข้างอีกหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นรัชฉานทางตะวันออกหรือแม้กระทั่งอาณาจักรอยุธยาของเราเองนี่แหละครับใช่ครับคุณฟังไม่ผิดครับในปีพ.ศ. 2303 พระเจ้าอลองพญาทรงนำทัพบุกเข้าโจมตีอยุธยาเหตุการณ์นี้ถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ไทยเลยทีเดียวถึงแม้ว่าการบุกครั้งนั้นจะยังไม่ประสบความสำเร็จในการยึดอยุธยาได้และพระเจ้าอลองพญาจะสวรรคตระหว่างทางกลับพม่าด้วยพระอาการประชวรแต่การที่พระองค์สามารถนำทัพมาได้ไกลขนาดนี้ก็แสดงให้เห็นถึงอำนาจและอิทธิพลที่ราชวงศ์โก้นบองเริ่มสร้างขึ้นมาแล้วครับสรุปสั้นๆสำหรับพระเจ้าอลองพญาจากหัวหน้าหมู่บ้านสู่ปฐมกษัตริย์ผู้สถาปนาราชวงศ์โก้นบองผู้รวมชาติพม่าให้เป็นปึกแผ่นอีกครั้งนักรบผู้กล้าหาญและนักยุทธศาสตร์ที่เฉียบคมผู้สร้างรากฐานแห่งจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพม่าหลังจากพระเจ้าอลองพญาสวรรคตพระโอรสของพระองค์ก็ขึ้นครองราชย์ต่อมาหลายพระองค์ครับและแต่ละพระองค์ก็ล้วนแต่สานต่อความยิ่งใหญ่ของพระบิดาไม่ว่าจะเป็นพระเจ้ามังลองผู้สร้างความมั่นคงภายในหรือพระเจ้ามังระหรือที่ชาวไทยรู้จักกันในชื่อพระเจ้าอลองพญาองค์ที่สองหรือพระเจ้ามังระนั่นเองครับพระเจ้ามังระนี่สิครับทรงเป็นกษัตริย์ที่เก่งกาจไม่แพ้พระบิดาเลยในรัชสมัยของพระองค์พม่าภายใต้ราชวงศ์โก้นบองถึงจุดสูงสุดของอำนาจทางทหารกองทัพพม่าในยุคนี้ถือว่าแข็งแกร่งมากครับพระองค์ทรงทำสงครามขยายอาณาเขตไปทั่วสารทิศทั้งกับอาณาจักรทางตะวันตกอย่างรัฐยะไข่อาณาจักรพม่าตอนบนอาณาจักรอัสสัมและที่สำคัญที่สุดคือสงครามกับจีนครับใช่ครับจีนคุณฟังไม่ผิดหรอกครับในช่วงเวลานั้นราชวงศ์ชิงของจีนพยายามจะขยายอิทธิพลเข้ามาในพม่าหลายครั้งแต่พระเจ้ามังระนี่แหละครับที่ทรงนำทัพพม่าเข้าต่อสู้กับกองทัพจีนที่ใหญ่โตมโหฬารถึง4 ครั้งและที่น่าทึ่งคือพม่าสามารถต้านทานการบุกของจีนได้สำเร็จทุกครั้งและนั่นทำให้ราชวงศ์ชิงต้องยอมรับอำนาจของพม่าในแถบพรมแดนและเป็นข้อพิสูจน์ถึงความแข็งแกร่งของกองทัพโก้นบองอย่างไม่ต้องสงสัยและที่สำคัญอีกอย่างที่ทำให้ชาวไทยรู้จักพระเจ้ามังระเป็นอย่างดีก็คือการที่พระองค์ทรงส่งกองทัพพม่าเข้าโจมตีอาณาจักรอยุธยาอีกครั้งในปีพ.ศ. 2309 ซึ่งนำไปสู่การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2ในปีพ.ศ. 2110 นั่นเองครับเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจคนไทยมาจนถึงทุกวันนี้แต่ก็เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงแสนยานุภาพของราชวงศ์โก้นบองในยุคนั้นได้อย่างชัดเจนหลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยาพระเจ้ามังระทรงมีดำริที่จะรวมดินแดนทั้งหมดของไทยให้เข้ามาอยู่ใต้การปกครองของพม่าแต่ด้วยปัญหาภายในและเรื่องราวอื่นๆก็ทำให้พระองค์ยังไม่สามารถทำได้สำเร็จในทันทีครับนอกจากสงครามแล้วราชวงศ์โก้นบองยังให้ความสำคัญการบริหารจัดการประเทศอีกด้วยครับมีการจัดระบบการปกครองใหม่จัดเก็บภาษีปรับปรุงกฎหมายและส่งเสริมพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง
พวกเขาสร้างเจดีย์วิหารและวัดวาอารามขึ้นมามากมายแสดงให้เห็นถึงความศรัทธาอันแรงกล้าในพระพุทธศาสนาของกษัตริย์และประชาชนชาวพม่าในยุคนั้นยุคทองของโก้นบองพระเจ้าประดุงและความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมหลังจากพระเจ้ามังรสวรรคตก็มีกษัตริย์ขึ้นครองราชย์ต่อมาอีกหลายพระองค์และหนึ่งในกษัตริย์ที่สำคัญมากๆอีกพระองค์หนึ่งของราชวงศ์โก้นบองก็คือพระเจ้าประดุงซึ่งเป็นพระโอรสอีกพระองค์หนึ่งของพระเจ้าอลองพญาครับพระองค์ทรงครองราชย์ยาวนานถึง37 ปีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2325 ถึงพ.ศ. 2362 ถือเป็นรัชสมัยที่ยาวนานและมีความสำคัญอย่างมากในรัชสมัยของพระเจ้าประดุงอาณาจักรโก้นบองถึงจุดรุ่งเรืองสูงสุดในด้านขนาดของอาณาเขตครับพระองค์ทรงขยายอาณาเขตไปทางตะวันตกโดยสามารถพิชิตอาณาจักรมณีปุระและรัฐยะไข่ได้สำเร็จการพิชิตยักษ์ไข่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเพราะยักษ์ไข่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและเป็นอาณาจักรที่แข็งแกร่งแต่พระเจ้าประดุงก็ทรงทำได้สำเร็จการพิชิตยักษ์ไข่ทำให้พม่าได้ครอบครองชายฝั่งทะเลเบงกอลซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการค้าขายกับอินเดียและโลกตะวันตกและที่สำคัญอีกอย่างคือการนำพระมหาไมมุนีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของยักษ์ไข่มาประดิษฐานที่เมืองมันทะเลซึ่งถือเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่และเป็นการตอกย้ำอำนาจของราชวงศ์โก้นบองทุกวันนี้พระมหาไมมุนีก็ยังคงเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพม่าให้ความเคารพบูชาอย่างสูงสุดเลยนะครับพระเจ้าประดุงยังทรงให้ความสำคัญกับการปฏิรูปประเทศหลายด้านครับพระองค์ทรงจัดระบบการสำรวจที่ดินและสัมมโนประชากรเพื่อการจัดเก็บภาษีที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นทรงออกกฎหมายใหม่ๆเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสังคมและที่สำคัญคือทรงเป็นองค์อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาอย่างยิ่งยวดในรัชสมัยของพระเจ้าประดุงมีการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งใหญ่มีการสร้างวัดวาอารามและเจดีย์มากมายโดยเฉพาะที่เมืองอมรปุระซึ่งเป็นราชธานีในสมัยนั้นพระองค์ยังสนับสนุนการศึกษาการวรรณกรรมและศิลปะอย่างเต็มที่ทำให้ในยุคนี้ศิลปะและวัฒนธรรมพม่ามีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากมีการประพันธ์วรรณกรรมและบทละครมากมายมีการพัฒนาสถาปัตยกรรมและประติมากรรมที่งดงามตระการตาถ้าคุณเคยไปเที่ยวพม่าโดยเฉพาะที่มันทะเลหรืออมรปุระคุณจะเห็นร่องรอยความยิ่งใหญ่และสวยงามของศิลปะในยุคโก้นบองได้อย่างชัดเจนเลยครับเมื่อโลกตะวันตกมาเคาะประตูจุดเริ่มต้นแห่งความขัดแย้งทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงครับแม้แต่จักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ย่อมมีช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆสำหรับราชวงศ์โก้นบองความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่เพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยกันอีกต่อไปครับแต่เป็นมหาอำนาจจากโลกตะวันตกโดยเฉพาะจักรวรรดิอังกฤษนั่นเองในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 จักรวรรดิอังกฤษได้เข้ามามีอิทธิพลอย่างมากในอินเดียซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของพม่าและเมื่ออังกฤษขยายอำนาจเข้ามาใกล้พม่ามากขึ้นเรื่อยๆความขัดแย้งก็ย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดาครับราชวงศ์โก้นบองในยุคนั้นยังคงมองว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลกและมองมหาอำนาจตะวันตกเป็นเพียงพวกพ่อค้าที่มาขอพึ่งพิงซึ่งความคิดนี้ก็เป็นเรื่องปกติของอาณาจักรโบราณในเอเชียครับแต่สิ่งที่ต่างไปคือความแข็งแกร่งทางทหารและเทคโนโลยีของอังกฤษนั้นเหนือกว่าพม่าหลายขุมนักสาเหตุหลักๆของความขัดแย้งระหว่างพม่ากับอังกฤษมีหลายอย่างครับ 1. ปัญหาชายแดนการที่พม่าขยายอาณาจักรไปยึดรัฐยะไข่ทำให้พม่ามีพรมแดนติดกับดินแดนของอังกฤษในเบงกอลโดยตรงครับและปัญหาการลี้ภัยของชาวยะไข่ที่หนีมายังฝั่งอังกฤษก็สร้างความตึงเครียดขึ้นมา 2. นโยบายขยายอำนาจของอังกฤษต้องการขยายอิทธิพลทางการค้าและการเมืองเข้ามาในพม่าเพื่อควบคุมเส้นทางการค้าและแร่ธาตุต่างๆโดยเฉพาะไม้สักและแร่ธาตุ 3. ความไม่เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายต่างก็มีความคิดที่ต่างกันมากครับพม่ามองว่าอังกฤษเป็นเพียงประเทศเล็กๆที่ต้องเข้ามาสวามิภักดิ์แต่อังกฤษมองว่าพม่าเป็นเพียงอาณาจักรที่ล้าหลังและต้องยอมรับอำนาจของตนความขัดแย้งเหล่านี้ค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆจนกระทั่งปะทุขึ้นมาเป็นสงครามอังกฤษพม่าถึง3ครั้งและแต่ละครั้งก็ล้วนแต่ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อราชวงศ์โก้นบอง
สงครามอังกฤษพม่าครั้งที่ 1 พ.ศ. 2367 ถึง 2369 สงครามครั้งแรกนี้ถือเป็นการเปิดฉากยุคใหม่ของประวัติศาสตร์พม่าเลยก็ว่าได้ครับ เพราะเป็นการเผชิญหน้ากับมหาอำนาจตะวันตกอย่างเต็มตัว สาเหตุหลักๆของสงครามครั้งนี้ก็คือเรื่องของปัญหาชายแดนครับ พม่าในยุคพระเจ้าบาจีดอร์ซึ่งเป็นหลานของพระเจ้าปดุงได้ขยายอำนาจเข้าไปยังรัฐอัสสัมและมณีกุระซึ่งเป็นดินแดนที่อังกฤษเริ่มเข้ามามีอิทธิพลและเมื่อพม่าเข้ายึดเกาะชาปุรีซึ่งเป็นเกาะเล็กๆที่อังกฤษอ้างสิทธิ์ว่าเป็นของตนเองการเผชิญหน้าทางทหารก็หลีกเลี่ยงไม่ได้สงครามดำเนินไปเป็นเวลา 2 ปีครับกองทัพอังกฤษซึ่งมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่เรือรบและการฝึกฝนที่ทันสมัยกว่าสามารถเข้ายึดครองเมืองต่างๆของพม่าได้อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะทางตอนใต้ของพม่าแม้ว่าทหารพม่าจะต่อสู้อย่างกล้าหาญแต่ก็ไม่สามารถต้านทานแสนยานุภาพของอังกฤษได้ลองนึกภาพดูสิครับว่ากองทัพพม่าที่เคยยิ่งใหญ่เกรียงไกรสามารถปราบปรามอาณาจักรต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างง่ายดายแต่ตอนนี้กลับต้องมาพ่ายแพ้ให้กับกองทัพจากอีกซีกโลกหนึ่งมันเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากๆครับในที่สุดสงครามก็จบลงด้วยสนธิสัญญายันดาโบในปีพ.ศ. 2369 ครับสนธิสัญญานี้ถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่หลวงของพม่าเลยก็ว่าได้ครับพม่าต้องยกดินแดนอัสสัมมณีปุระรัฐยะไข่และตะนาวศรีให้อังกฤษโอ้โหนี่คือการสูญเสียดินแดนไปเกือบครึ่งของอาณาจักรเลยนะครับพม่าต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามมหาศาลซึ่งสร้างภาระทางการเงินอย่างหนักให้กับประเทศพม่าต้องยอมรับการมีอยู่ของทูตอังกฤษในเมืองหลวงซึ่งถือเป็นการบั่นทอนอธิปไตยของพม่าสนธิสัญญายันดาโบไม่เพียงแต่ทำให้พม่าเสียดินแดนและเงินทองไปมหาศาลเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นการเปิดประตูให้อิทธิพลของอังกฤษเข้ามามีบทบาทในกิจการภายในของพม่ามากขึ้นเรื่อยๆพม่าเริ่มอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัดสงครามอังกฤษพม่าครั้งที่ 2 พ.ศ. 2395หลังจากสงครามครั้งแรกผ่านมา 26 ปีความตึงเครียดระหว่างอังกฤษกับพม่าก็ยังคงมีอยู่ตลอดครับอังกฤษยังคงต้องการขยายอิทธิพลทางการค้าและควบคุมทรัพยากรในพม่าให้มากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่มีไม้สักอุดมสมบูรณ์ในรัชสมัยของพระเจ้าปดุงซึ่งขึ้นครองราชย์ต่อจากพระเจ้าเท่าเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่นำไปสู่สงครามครับเรื่องราวเริ่มต้นจากการที่พ่อค้าชาวอังกฤษในเมืองย่างกุ้งถูกกล่าวหาว่าละเมิดกฎหมายพม่าและถูกปรับเงินทำให้รัฐบาลอังกฤษมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เป็นธรรมและใช้เป็นข้ออ้างในการประกาศสงครามสงครามครั้งที่ 2 นี้กินเวลาสั้นกว่าครั้งแรกครับแต่ผลลัพธ์ก็ยังคงเหมือนเดิมพม่าต้องพ่ายแพ้อีกครั้งกองทัพอังกฤษสามารถเข้ายึดครองเมืองต่างๆทางตอนใต้ของพม่าได้อีกหลายเมืองโดยแทบไม่มีการต่อต้านที่รุนแรงมากนักผลของสงครามครั้งที่ 2 นี้คือพม่าต้องสูญเสียดินแดนพะโคหรือพม่าตอนล่างให้อังกฤษทั้งหมดซึ่งรวมถึงเมืองย่างกุ้งเมืองท่าที่สำคัญที่สุดของพม่าด้วยลองคิดดูสิครับว่านี่คือการสูญเสียพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดมีทรัพยากรมากที่สุดและเป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญที่สุดของประเทศไปเท่ากับว่าพม่าที่เคยยิ่งใหญ่ตอนนี้เหลือเพียงแค่พม่าตอนบนเท่านั้นครับเปรียบไปก็เหมือนคนถูกตัดแขนตัดขาไปข้างหนึ่งนั่นแหละครับการเสียพระโคนี้ทำให้เศรษฐกิจของพม่าแย่ลงอย่างมากเพราะขาดรายได้จากการค้าทางทะเลและการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติก็ลดลงไปอย่างน่าใจหายความไม่พอใจในหมู่ประชาชนและชนชั้นปกครองก็เพิ่มมากขึ้นและความตกต่ำของราชวงศ์ก้นบองก็เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆการปฏิรูปของพระเจ้ามินดงความพยายามครั้งสุดท้ายหลังจากความพ่ายแพ้ในสงครามครั้งที่ 2พระเจ้าปดุงถูกปลดออกจากราชบัลลังก์และพระเจ้ามินดงซึ่งเป็นพระอนุชาของพระเจ้าปดุงก็ขึ้นครองราชย์แทนครับพระเจ้ามินดงนี่แหละครับคือความหวังสุดท้ายของราชวงศ์ก้นบองพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่มองการไกลและตระหนักถึงความจำเป็นในการเปลี่ยนแปลงพระองค์ทรงเห็นแล้วว่าถ้าพม่ายังคงยึดติดอยู่กับวิธีการเก่าๆก็จะต้องพ่ายแพ้ให้กับอังกฤษไปตลอดกาล
พระเจ้ามินดงทรงพยายามที่จะปฏิรูปประเทศให้ทันสมัยเพื่อต่อรองกับอำนาจของอังกฤษแล้วรักษาเอกราชของพม่าไว้ให้ได้สิ่งที่พระองค์ทรงทำมีหลายอย่างครับการสร้างเมืองหลวงใหม่พระองค์ทรงย้ายเมืองหลวงจากอมรปุระไปยังมันทะเลซึ่งเป็นเมืองหลวงสุดท้ายของพม่าครับการสร้างเมืองหลวงใหม่นี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการย้ายที่อยู่ครับแต่เป็นการสร้างสัญลักษณ์ใหม่ของความหวังและอำนาจของพม่าการส่งเสริมการค้าทรงส่งเสริมการค้ากับต่างประเทศโดยเฉพาะกับอังกฤษและฝรั่งเศสเพื่อนำเงินตราและเทคโนโลยีเข้ามาในประเทศการปฏิรูปการศึกษาทรงส่งนักเรียนไปเรียนที่ต่างประเทศและนำความรู้สมัยใหม่กลับมาพัฒนาประเทศการปฏิรูปกองทัพทรงพยายามปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัยโดยการซื้ออาวุธจากยุโรปและจ้างผู้เชี่ยวชาญชาวต่างชาติมาฝึกสอนทหารการสร้างสัมพันธ์ระหว่างประเทศทรงพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศต่างๆในยุโรปเพื่อหาแนวร่วมในการทวงดุลอำนาจกับอังกฤษโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับฝรั่งเศสการส่งเสริมพระพุทธศาสนาพระองค์ยังคงเป็นองค์อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาอย่างยิ่งยวดมีการสร้างวัดและเจดีย์มากมายในมันทะเลโดยเฉพาะกุฏิพระไตรปิฎกที่พระองค์ทรงให้จารึกพระไตรปิฎกลงบนแผ่นหินอ่อนถึง729แผ่นซึ่งถือเป็นหนังสือที่ใหญ่ที่สุดครับความพยายามของพระเจ้ามินดงนั้นน่าชื่นชมมากจ้ะครับพระองค์ทรงทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาเอกราชและฟื้นฟูประเทศแต่ถึงแม้จะทำได้มากเพียงใดอิทธิพลของอังกฤษก็ยังคงคุกคามพม่าอยู่ตลอดเวลาครับอังกฤษไม่ต้องการให้พม่าแข็งแกร่งขึ้นเพราะนั่นจะทำให้การควบคุมพม่ายากขึ้นสงครามอังกฤษพม่าครั้งที่ 3 และจุดจบของราชวงศ์พ.ศ. 2428 หลังพระเจ้ามินดงสวรรคตในปี พ.ศ. 2421 พระเจ้าทีบอร์พระโอรสองค์สุดท้ายของพระเจ้ามินดงก็ขึ้นครองราชย์ต่อครับในช่วงต้นรัชกาลของพระเจ้าทีบอร์มีเหตุการณ์สำคัญที่สร้างความสั่นสะเทือนให้กับราชสำนักพม่าอย่างมากนั่นก็คือการสังหารหมู่ราชวงศ์ครับพระเจ้าทีบอร์ทรงมีพระชายาที่ชื่อว่าพระนางสุพยาลาซึ่งมีบทบาทสำคัญในการตัดสินใจต่างๆในราชสำนักสาเหตุหลักๆของสงครามครั้งที่ 3 นี้มาจากหลายปัจจัยครับ 1. ความตึงเครียดทางการค้าบริษัท British Bombay Burma Trading Corporation ซึ่งเป็นบริษัทไม้ของอังกฤษถูกกล่าวหาว่าละเมิดสัญญาและถูกปรับเงินจำนวนมากทำให้รัฐบาลอังกฤษมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เป็นธรรมอีกครั้ง 2. ความพยายามของพม่าในการสร้างสัมพันธ์กับฝรั่งเศสพระเจ้าทีบอร์ทรงพยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับฝรั่งเศสเพื่อถ่วงดุลอำนาจกับอังกฤษซึ่งทำให้อังกฤษไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะมองว่าฝรั่งเศสกำลังรุกล้ำเข้ามาในเขตอิทธิพลของตน 3. ความต้องการผนวกพม่าทั้งหมดอังกฤษต้องการที่จะผนวกพม่าตอนบนให้เป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิอินเดียเพื่อควบคุมทรัพย์สินแรงงานและเส้นทางการค้าทั้งหมดในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2428 กองทัพอังกฤษได้รุกรานพม่าตอนบนอย่างรวดเร็วสงครามครั้งนี้กินเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นครับกองทัพพม่าที่อ่อนแอลงมากไม่สามารถต้านทานกองทัพอังกฤษได้เลยพระเจ้าทีบอร์ทรงตัดสินใจยอมแพ้เพื่อหลีกเลี่ยงการนองเลือดและนี่แหละครับคือจุดจบของราชวงศ์โกโนบองและเป็นการสิ้นสุดเอกราชของพม่าในฐานะอาณาจักรโบราณในวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2429 อังกฤษได้ประกาศผนวกพม่าตอนบนให้เป็นส่วนหนึ่งของบริติชอินเดียอย่างเป็นทางการพระเจ้าทีบอร์และพระราชวงศ์ถูกเนรเทศไปยังอินเดียและพม่าก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษอย่างสมบูรณ์ลองคิดดูสิครับว่าจากจุดเริ่มต้นที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านธรรมดาที่ลุกขึ้นมาปลดแอกประเทศสร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์พม่าแต่สุดท้ายก็ต้องมาจบลงด้วยการตกเป็นอาณานิคมของต่างชาติมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าแต่ก็เป็นบทเรียนสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เราควรศึกษาครับมรดกและผลกระทบของราชวงศ์โก้นบองแม้ว่าราชวงศ์โก้นบองจะสิ้นสุดลงด้วยความพ่ายแพ้และการตกเป็นอาณานิคมแต่ราชวงศ์นี้ก็ได้ทิ้งมรดกอันสำคัญไว้มากมายให้กับประเทศพม่าในปัจจุบันครับการรวมชาติสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ราชวงศ์โก้นบองทำคือการรวมชาติพม่าให้เป็นปึกแผ่นอีกครั้งหลังจากที่แตกแยกมายาวนานนี่คือรากฐานของประเทศเมียนมาในทุกวันนี้ครับ
ศิลปะและวัฒนธรรมในยุคโก้นบองศิลปะสถาปัตยกรรมวรรณกรรมและพระพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากเรายังคงเห็นมรดกเหล่านี้จากเจดีย์วัดวาอารามและงานศิลปะต่างๆทั่วประเทศความทรงจำถึงอดีตอันรุ่งโรจน์แม้จะตกเป็นอาณานิคมแต่ความทรงจำถึงความยิ่งใหญ่ของราชวงศ์โก้นบองก็ยังคงอยู่ในจิตใจของชาวพม่าและเป็นแรงบันดาลใจในการต่อสู้เพื่อเอกราชในเวลาต่อมาแต่ในขณะเดียวกันการสิ้นสุดของราชวงศ์โก้นบองก็ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อพม่าการสูญเสียเอกราชการตกเป็นอาณานิคมทำลายโครงสร้างทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมดั้งเดิมของพม่าทั้งหมดผลกระทบทางเศรษฐกิจทรัพยากรธรรมชาติของพม่าถูกอังกฤษนำไปใช้ประโยชน์อย่างมหาศาลเพื่อสนับสนุนการขยายตัวของจักรวรรดิอังกฤษการเปลี่ยนแปลงทางสังคมพม่าถูกบังคับให้ปรับตัวเข้ากับระบบการปกครองและวัฒนธรรมของอังกฤษซึ่งสร้างความขัดแย้งและความตึงเครียดในสังคมบทส่งท้ายเรียนรู้อะไรจากราชวงศ์โก้นบองโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของราชวงศ์โก้นบองที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้มันช่างเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่ความกล้าหาญการต่อสู้และสุดท้ายก็คือความพ่ายแพ้ที่น่าเศร้าใช่ไหมครับจากจุดเริ่มต้นของหัวหน้าหมู่บ้านธรรมดาที่รวมผู้คนขึ้นมาสร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพม่าได้สำเร็จพวกเขาสามารถขับไล่ศัตรูภายนอกปราบปรามอาณาจักรต่างๆรอบข้างสร้างความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมและศาสนาแต่สุดท้ายก็ต้องมาพ่ายแพ้ให้กับมหาอำนาจที่มาจากอีกซีกโลกหนึ่งบทเรียนที่เราเรียนรู้จากราชวงศ์โก้นบองก็คือโลกไม่เคยหยุดนิ่งครับการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลาแม้แต่อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ต้องรู้จักปรับตัวรู้จักพัฒนาตัวเองให้ทันโลกถ้าเรายึดติดอยู่กับความสำเร็จในอดีตและไม่ยอมเรียนรู้จากสิ่งใหม่ๆเราก็อาจจะต้องเผชิญกับชะตากรรมที่คล้ายคลึงกันได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือการรู้จักประเมินตนเองและสถานการณ์ครับราชวงศ์โก้นบองในช่วงสุดท้ายอาจจะประเมินความสามารถของตนเองสูงเกินไปและประเมินความแข็งแกร่งของอังกฤษต่ำเกินไปจนนำไปสู่ความพ่ายแพ้ในที่สุดแต่ถึงอย่างไรก็ตามเราก็ต้องยกย่องจิตวิญญาณของราชวงศ์โก้นบองและชาวพม่าในยุคนั้นนะครับที่ได้พยายามต่อสู้เพื่อปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนอย่างถึงที่สุดเรื่องราวของพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของประวัติศาสตร์พม่าและเป็นบทเรียนอันล้ำค่าสำหรับทุกคนหวังว่าวันนี้ทุกท่านจะได้รับความรู้ความบันเทิงและแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของราชวงศ์โก้นบองกันไปเต็มๆนะครับสำหรับวันนี้ผมเรื่องเล่าจากอดีตต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าตื่นเต้นกว่านี้อีกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกการผจญภัยในโลกแห่งอดีตสวัสดีครับ